ก็บตังค์ก่อนเพราะว่าแม่ก็จะแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะรถไฟน้ำลายไหลขาดยังจำได้ว่าผมกินเมนูนี้มาตั้งแต่เด็กจนโตนะครับแล้วก็จำรสมือแม่ได้เป็นอย่างดีน้ำพริกมะขามเมนูของชาวใต้แท้ๆมีวิธีการทำอย่างไร กุ้งแห้งอันนี้ก็กุ้งสด กุ้งสดทำไมต้องมีกุ้งสด มันต้องให้รสหวานมันรสอร่อย รสชาติจะอร่อยขึ้นตอนปี๊บกะปิใต้ต้องใต้แท้ๆถึงจะ น้ำพริกอย่างดีนะ หอมแดง สาม มะขามแก่ กามหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆ มะขามแก่มะขามอ่อนรสชาติจะ ไอ้นู้นมัน ต่า เปรี้ยว งนิดหน่อยมะขามอ่อนจะเปรี้ยวกว่าจะอร่อยกว่าแซ่บกว่าแล้วก็มะขามแก่ก็จะเผือกจะแข็งหน่อยจะตำยากรวมๆแล้วมันก็คือน้ำพริกมะขามนี่มือตำ นี่ก็พริก ว่ามีหอม พริก กระเทียม พริกสด สดแล้วก็ตะไคร้ ไคร้ แล้วก็ แล้วก็มะขามมะขามนี่เป็นมะขามแก่ต้องหั่นในชิ้นเล็กๆที่จะทำแล้วก็มาผสมรวมกัน กะประมาณประมาณ นี้ยากนั่นแหละ ยากประมาณหน่อยจะอร่อย เขาด้วยกันแล้วก็มาทำรวมกันแบบนี้ว้าวหน้าตาดี อันนี้ ตำ ตำ เสร็จ เนื้ แล้ว อ ละเอียดไม่พอแค่พอแหลกไม่ต้องละเอียดมาก ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ต้องเอาไปผัดด้วย เอาไว้ ไป ผั ผั ด ดด้วยโอ ผัด เค น้ำมันเสร็จแล้วก็ผัดน้ำมัน มือตำกันเกือบหมดเลยในกรอบหน้าตาโอ้ยกระเด็นกระเด็นในนั้นก็จะมีพริกกระเทียมเอาวอมหรือเอากระเทียมมากันนะ ง้อไม่มาก หัวหอมจะต้องเยอะกว่ากระเทียมนะมันจะได้หอมๆนะ หัวเทียมแต่ข้าวหัวแบบครึ่งโลไปนู่น โอเคฟังเห็นไหม ขนม แล้วก็ตามโขลกเวลาโขลกก็ไม่ได้ละเอียดเหมือนกับเครื่องปั่นโมเดเน็กอะไรที่ว่าเราก็ปั่นก็โขลกให้พอละเอียดพอลืมมันมีขมิ้นด้วยแม่ นิดได้ ขมิ้นนิดหน่อยให้พอมันเหลืองสวยๆนี่ขมิ้น น้อมเลย ขมิ้นหอมแล้วก็เหลืองด้วยแล้วก็พริกทั้งหมดนี้มะขามนี่อาจจะดูหน้าตาไม่ดีเพราะว่าเป็นมะขามแก่ที่เราจะต้องหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยต้องแงะเมล็ดออกแล้วก็แต่ว่าพอตามแล้วเนี่ยก็จะคลุกเคล้าเข้ากันก็เคยแต่กินน้ำพริกมะขามนะครับพอได้ลงมือทำน้ำพริกมะขามกับแม่แล้วก็รู้สึกมันจุกจิกขั้นตอนเยอะแยะหมดเลยเครื่องปรุงเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานนะครับ นี่ยิ่งเร่งงั้นแต่ จะเป็นของสุดท้ายแล้วน้ำตาลปี๊บสูตรของแม่คือจะต้องตำครกต่อครกจะใช้1 ช้อนกินข้าวได้เลยไหมหมายถึงใส่เลยไหมแล้วแม่ก็จะโขลกเข้ากันกะปิที่นี่หาซื้อไม่ได้ในกรุงเทพ กระบี่ เป็นกะปิแท้นี่ กุ้งล้วน อร่อย ๆเล มาก ย จิ้มมะม่วง เนี่ยนี่กรอบ นี่1 ครกต้องใส่ประมาณนี้1 ช้อนกินข้าวเนาะช้อนกินข้าวก็ทำคลุกเคล้ากันเข้าไปและไฮไลท์ก็คือนี่อันนี้คือที่ตำเสร็จแล้วทีนี้ลงมาดูอันนี้คือน้ำพริกมะขามที่ตำทุกอย่างโขลกละแต่ยังไม่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือเราต้องไปผัดน้ำมันก่อนเวลาผัดน้ำมันเนี่ยก็จะได้กลิ่นหอมของหอมกระเทียมมะขามเข้าจมูกแต่ว่าจะว่าไปอันเนี้ยคือกินได้ละมีส่วนประกอบอะไรที่เราเห็นไหมครับกินได้ไหมแม่ ได้ ชิมได้ อร่อย เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูเป็นขวัญตากันว่าแล้วก็กลืนน้ำลายน้ำจิ้มมะขามที่โขลกเรียบร้อยแล้วรสชาติมันก็จะแค่มะขาม กินได้เดี๋ยว นี่ถึงจะไม่ผัดน้ำมันก็กินได้ละแต่ว่ามันก็จะไม่หอมไม่แบบว่ายังไม่เสร็จอะว่างั้นแต่แค่นี้ก็น่ากินแล้วเนาะต้องขอบอกว่านี่เป็นเมนูที่กินมาตั้งแต่เด็กจนโตทุกวันนี้ยังชอบอยู่แต่ว่าต้องยกให้รสมือแม่เพราะว่ากินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าของแม่อันนั้นแกล้งเฉยๆอร่อยเปรี้ยวๆหวานๆน้ำพริกมะขามส่วนปักใต้อร่อยจังโอ้เดี๋ยวไปผัดน้ำมันเดี๋ยวประกอบไปกันเทคนิคอีกแล้วครับเทคนิคก็คือจะต้องใช้
เตาถ่านหรือเตาไม้ที่เราก่อเองก็จะมีกลิ่นหอมใช่แม่บอกถ้าแก๊สมันจะเปลืองไม่ได้มีอะไรหรอกครับผัดต้องใช้เวลาในการผัดนะเดี๋ยวเอาน้ำพริกมะขามมาผัดน้ำมันนะครับนี่อยู่ตรงนี้แม่ใช้เตาไม้ฟืนนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปตอนนี้น้ำมันพืชกำลังเดือดปุดๆได้ที่ละเดี๋ยวผมจะเอาน้ำพริกมะขามอันนี้ใส่ลงไปผัดน้ำมันเอาไว้หอมฉุยไปเลยนี่ไฟสังเกตไฟก่อนเพราะว่าแม่ก็จะใช้2อย่างนะครับทั้งเป็นตะหลิวแล้วก็เป็นไม้พายมันจะได้คลุกเคล้าเข้ากันไม่ถนัดมือซ้ายเลยสังเกตดูกระทะยิ่งเก่ายิ่งอร่อยผัดประมาณ1 ชั่วโมงโหต้องให้สุกให้ทั่วต้องให้สุกกุ้งหัวหอมกระเทียมอะไรทั้งหลายให้มันสุกสนิทซึ่งต้องใช้เวลานานมากประมาณ1 ชั่วโมงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับน้ำพริกมะขามสนใจนี่สั่งทำได้ไหมแม่สั่งทำได้เดี๋ยวต้องรอไปถึงฤดูฝนเลยเพราะไม่มีมะขามอ่อนหายน้ำมันพืชมันแห้งลงแล้วต้องเติมนิดนึงถ้ามันพืชบริสุทธิ์แล้วนี่ก็เริ่มจะสวยแล้วนะหอมด้วยครึ่งชั่วโมงผ่านไปน้ำพริกของเราเริ่มหอมฉุยสีก็สวยลืมบอกไปนิดนึงน้ำตาลยังคงเติมได้น้ำปลายังคงเติมได้ตามใจชอบอันนี้เราคงบอกปริมาณที่แน่นอนไม่ได้นะครับเพราะจะขึ้นอยู่กับความชอบแต่ของแม่เนี่ยเติมน้ำตาลไปนิดหน่อยตะกี้นะครับแล้วก็ผัดไปจนตอนนี้สังเกตดูว่าน้ำพริกมะขามของเราเนี่ยเป็นสีเหลืองละหอมมากอยากจะเอาแตงกวาหรือถั่วฝักยาวมาจิ้มกินตรงนี้เลยหอมจริงๆและนี่คือน้ำพริกมะขามสูตรภาคใต้แท้แต่โบราณรับรองว่าน้ำพริกมะขามนี้อร่อยที่สุดใน3โลกใครสนใจติดต่อกลุ่ม OFIL ได้ดูไปพางผัดไปพางน้ำลายไหลนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการกินอยู่แบบใต้ๆที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้เมนูที่เรานำเสนอไปนี่เป็นอาหารปักใต้แท้แต่โบราณที่ผมคุ้นเคยดีนะครับวิธีการก็ถือว่าค่อนข้างจะยุ่งยากแต่รสชาตินั้นหายห่วงเอาเป็นว่าคลิปนี้เราพอจะอิ่มหนำสำราญกับอาหารปักใต้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากรุ๊ป OFIL สวัสดีครับภาษาใต้วรรณคำวันนี้ขอเสนอคำว่าโคมหรือภาษากลางเรียกว่ากะละมังโคมเป็นภาษาปักใต้หมายความว่ากะละมังนั่นเองโคมหรือกะละมังโกโปแอนแลสวัสดีครับ